ต้นหมึกสมบ่มันบ่นวนแต่ก็มันต่อยเอาแม่เก็บบักสมอพี่น้องบักสมอตัวนี้พอยเด้อมันพอน่ะกินครับปลาหน่อยปลาคอนปลาล่องตอนล่องลีพี่น้องเลยเข้ากันแห้งครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปกินเด้อแซ่บอีหลีครับก็อยากว่าเปิ้นให้มื้อนี้ก็มาเลาะหาบักสมหม้อก่อนครับพี่น้องดอกหกเนี่ยยังมาสั่งแต่งกรอบนึงสวัสดียามมื้อแรกเด้อเพื่อนๆมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมานั่งกินข้าวแล้งเด้อครับผมข้าวแล้งอันข้างหลังผมนี่ก็เป็นอันไห้หน้าให้นี่เป็นเข่าไอ้ลืมผัวพี่น้องเป็นให้สุดท้ายที่แบบว่าสิได้เกี่ยวเนาะครับผมเพิ่นสุกสุดท้ายหมู่ก่อนหน้านั้นก็ไล่เลี้ยงกันมาตั้งแต่อันเข่าดอเข่าใหญ่เข่าเจ้าเนาะครับเนาะแล้วก็สิมาสิ้นสุดที่เข่าลืมผัวนี่ละครับผมมื้อนี้ก็มาเหมือนนะครับอันลมหนาวมาทางอยู่อยู่พี่น้องเอ้ยก่อนสิพาไปกินบักสมหม้อนี่ก็ต้องขอบใจเพื่อนๆที่ติดตามรับช่วงช่องออนซ่อนไหลไปแก้วของเฮานอที่เพิ่นให้กำลังอกกำลังใจมากโดยตลอดนะครับผมบ่เป็นมาสิเป็นบ่มันมาสิเป็นเพื่อนไม่เพื่อนเก่าเนาะครับเนาะก็ต้องขอบคุณหลายๆเด้อครับผมที่ไปซอยเชียร์ซอยเป็นแรงใจคอยกดติดตามกดไลค์นะครับผมคอยเบิ่งคลิปแล้วก็สนับสนุนของเฮามาโดยตลอดครับผมมื้อนี้ก็คําแรกแน่ล่ะครับผมบักสมอครับพี่น้องบักสมอตัวนี้มันค่อยปล่อยด้วยครับปล่อยแห้งแซ่บครับผมเดี๋ยวสิพากินบักสมอมันปล่อยนั่นนะก็เลยอยากให้พี่น้องได้ซีมนั่นนะครับผมฟังปังเบิ่งเสียงกัดนะพี่น้องกรอบแห้งขนาดครับผมเมื่อนี้ก็ได้ลาบปลาดุกมานํานี่ลาบปลาดุกพี่น้องโอ้ยเสียเนี่ยแต่แบบว่ามันอันนี้เนาะมันคํามันมืดเนาะครับกินข้าวแล้งข้าวแล้งอยู่กลางทุ่งมันซ่อนหมึกสมหม้อครับเอาอีภาพพี่น้องไปเบิ่งต้นมันอยู่ครับผมมื้อนี้กินสักก่อนครับหมึกหลักกินแล้วหมึกหลักกินแล้วยังไม่อยู่ลูกชายลูกสาวกำลังดื่มพี่น้องเบิ่งยากันพี่น้องแหมเจ้าตาแหมโอ้ยน้องว่าเสียงได้ยินเสียงหมาตัวม้อได้ยินเสียงหมากัดกันเลยพี่น้องมันหมาใครมันมาไกลแล้วพี่น้องมาเล่นย่างสิ้นกูเบลเลย